หมึกที่ทุกคนรอคอยนะครับก็เข้าตู้เรทอัพเรียบร้อยแล้วนะคะและเดือนนี้ก็มีการ์ดต่างโลกที่เสื้อกร่อย1ใบค่ะเดี๋ยวเราไปรับชมรายละเอียดในคลิปได้เลยค่ะคิดจะเติมเงินอย่าลืม Pay to Win Top Up เว็บไซต์เติมเงินระบบอัตโนมัติตลอด 24 ชั่วโมงปลอดภัยราคาถูกสะดวกและเติมง่ายมากๆหากมีปัญหามีแอดมินคอยบริการตลอด 24 ชั่วโมงทั้งทาง LINE และ Facebook ทั้งยังมีเกมให้เพื่อนๆเลือกมากมายอย่าลืมใส่โค้ด MAII เพื่อเป็นการสนับสนุนแอปใหม่ได้นะคะลิงก์เติมเงินอยู่ใต้คลิปเลยจ้าสวัสดีเกมเมอร์ชาวท้องทะเลทุกคนนะคะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง MAI Channel ค่ะสำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงการ์ด MVP Rate Up นะคะประจำเดือนมิถุนายนนั่นเองนะคะซึ่งก็ได้มีการประกาศแพทโน้ตออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะและแน่นอนก็เป็นการ์ดที่ทุกคนรอคอยค่ะนั่นก็คือการ์ดปลาหมึกนั่นเองนะครับ MVP Rate Up นะคะจะเริ่มวันที่10มิถุนายนจนถึงวันที่25มิถุนายนนะคะใครที่เงินยังไม่พอหาแกรมคริสตัลไม่ทันรีบด่วนเลยนะคะคุณมีเวลาอีกประมาณเกือบเดือนนะคะการ์ด MVP Demonic Oversea การ์ดนั่นเองค่ะทุกคนหมายพามาดูในเกมละกันนะนั่นก็คือการ์ดใบนี้นั่นเองค่ะทุกคนการ์ดปลาหมึกที่ทุกคนตามหาซึ่งราคามันก่อนหน้านี้มันแบบโอ้โหเป็น1,000 M ใช่ปะตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ ACA เนี่ยก็คือเหลืออยู่ประมาณ200 M ละมันลงมาเรื่อยๆละซึ่งตัวการ์ดเดิมๆเลยนะคะไม่ต้องตีบวกอะไรเนี่ยมันก็เก่งมากๆแล้วนะทุกคนมันบวกสกิลดาเมจ 5% นะคะและ Final Damage ให้กับศัตรูอีก 10% นะและถ้าสกิลของเราเป็น Type HP Loss เนี่ยก็ได้ Final Damage 15% ค่ะคือโดยปกติเนี่ย Final Damage ศัตรูเนี่ย 10% เนี่ยมันจะหารเฉลี่ยเขาเรียกว่าอะไรหารตามจำนวนศัตรูที่โดนแต่ถ้าเกิดว่าเราฝากการ์ดใบนี้ด้วยเนี่ยมันจะไม่หารแล้วก็เลยกลายเป็นว่าการ์ดใบนี้เป็นการ์ดที่ทุกคนตามหาแล้วก็ประมูลกันมาตลอดเนาะมันน่าจะเป็นแบบใบเดียวที่แย่งกันเลยก่อนหน้านี้นะแต่พอมาเข้าตู้ตัว MVP Rate Up เรียบร้อยนะคะตอนนี้ราคาก็ตกลงนะทีนี้ถ้าเกิดว่าการ์ดเนี่ยมันถึงตีบวก5เลยนะคะมันจะได้เป็นสกิลดาเมจ 15% นะเพิ่มสกิลดาเมจอีก 10% ก็ใครจะกด3ใบ4ใบไม่สิมันต้องกี่ใบมันต้องใช้1ฝาก1ตีอีก3ใช่ป่ะ5ใบป่ะจุกจึ้งเอ้าจัดไปครับหากันล่วงหน้าเลยครับแกมคอครับผมราคาการ์ดมินิน่าจะขึ้นกันยาวๆเนาะแกมคริสตัลน่าจะแบบกระฉูดนะสำหรับการ์ดปลาหมึกเมื่อกี้ก็จะเป็นการ์ด MVP Rate Up ของตู้ King Poly ปกตินะคะแต่สำหรับตู้การ์ดต่างโลกเนี่ยก็จะเป็นใบนี้ค่ะทุกคนใส่ที่เสื้อนะการ์ดชื่อว่า Element Guardian Card of Chaos นะคะซึ่งคุณสมบัติของการ์ดนะคะก็คือเมื่อเราโดนโจมตีด้วยธาตุอะไรก็ตามนะคะจะทำให้เสื้อเกราะของเราเนี่ยเปลี่ยนธาตุตัวละครของเราเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นไร้ธาตุนะคะจะเปลี่ยนเป็น non attribute นะคะและไม่สามารถถูกเปลี่ยนธาตุได้เป็นเวลา10วินาทีนะซึ่งสถานะนี้เนี่ยสามารถถูกล้างออกได้โดยการ clearance นะคะหรือว่า dispel ก็น่าจะไปด้วยกันได้นะแต่ว่าสามารถเคลียร์ได้เนี่ยทุกๆ5วินาทีเท่านั้นนะคะและอีกคุณสมบัติหนึ่งนะคะนั่นก็คือ neutral armor level บวก1นะคะเดี๋ยวตัวนี้มาอธิบายนะฝากสมุดก็ได้ neutral armor level บวกอีก1นะคะจะเป็นเลเวลของเกราะไร้ธาตุนะคะบวก1ก็จะเป็นบวก2ก็จะเป็นเลเวล3นะคะเป็นเลเวล3นะก็โดนโจมตีโดยธาตุต่างๆทำให้ตัวเองเป็นไร้ธาตุนะเป็นเวลา10วินาทีไม่สามารถเปลี่ยนธาตุตัวเองได้นะคะทีนี้พอมาตีบวกปุ๊บเนี่ยที่บวก5เนี่ยก็จะได้ลดดาเมจทุกประเภทเลยนะคะลดลง 10% ค่ะทีนี้เดี๋ยวหมายพาไปดูว่าอะไรคือ neutral armor level ก่อนมาที่สมุดแดงที่เราคุ้นเคยค่ะผมนะก็จะเป็นเรื่องของ coefficient attribute restraint นะคะก็คือตัวนี้เลยแรกหน้าล้อปกติมันจะมีเลเวลของธาตุใช่ไหมคะไอ ROM เนี่ยก็มีเหมือนกันโดยที่เลเวลอันนี้คือเลเวล1เหมือนกันเรารู้กันอยู่แล้วธาตุน้ำตีธาตุไฟจะแรงขึ้น2เท่าก็คือ 200% มันก็จะเอาดาเมจมาคูณ2ใช่ไหมคะอันนี้ก็คือตัว coefficient คือ 200% ทีนี้อันนี้คือเลเวล1กับเลเวล1มาเจอกันเรามาดูที่อะไรตรงนี้จะเป็นอธิบายนะคะเขาก็บอกว่าเกมนี้มีธาตุทั้งหมด10ประเภทนะคะซึ่งจะมีทั้งหมด4เลเวลนะซึ่งแต่ละเลเวลเนี่ยก็จะมีตัว counter coefficient ไม่เท่ากันนะคะซึ่งตารางคือจะเป็นของเลเวล1ทีนี้ถ้าเกิดว่าตัว armor attribute เนี่ยเป็นเลเวล2ล่ะตัวของ counter coefficient เนี่ยก็จะลดลง 0.25 ค่ะโอเคถ้าเลเวล2ลด 0.25 นะต่อไปค่ะถ้าเกิดว่าตัว armor attribute เนี่ยมากกว่าเลเวล2นะคะ counter coefficient เนี่ยก็จะลดลงอีก 0.125 ก็คือเลเวล3เลเวล4เนี่ยจะไม่เท่า
าตอนเลเวล2นะคะจะลดลงแค่ 0.125 โอเคเนาะต่อไปแต่ถ้าเกิดว่า counter coefficient เนี่ยถูกลดจนต่ำกว่า0นะคะจะถูกนับเป็น0นะจะไม่มีติดลบแล้วเขาก็ยกตัวอย่างนะคะสมมติว่าเราเอาธาตุน้ำไปตีธาตุไฟโดยปกติตีธาตุน้ำตีธาตุไฟอย่างที่บอกก็คือ 200% ถ้าดาเมจ100ถ้าเอาไปตีธาตุไฟมันจะต้องเป็น200อันนี้คือ2เท่านะคะ coefficient อยู่ที่ 200% นะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเอาไปตีธาตุไฟเลเวล3ล่ะโดยปกติเนี่ยมันจะเป็นธาตุไฟเลเวล1ใช่ไหมแต่ถ้าเอาไปตีธาตุไฟเลเวล3นะคะปกติคือ 200% นะคะก็คือเลข2เนี่ยจะลบที่เลเวล2เนี่ยจะอยู่ที่ 0.25 และเลเวล3เนี่ยจะอยู่ที่ 0.125 เพราะฉะนั้น2ลบ 0.25 แล้วก็ลบอีก 0.125 นะคะจะได้ว่าเหลือแค่ 1.625 จากดาเมจ100ถ้าตีธาตุไฟเลเวล1จะดาเมจ200กลายเป็นว่าถ้าเอาไปตีธาตุไฟเลเวล3เนี่ยจะดาเมจเหลือแค่ 162.5 เท่านั้นนะคะก็คือถ้ายิ่งเกราะเลเวลสูงเนี่ยจะโดนดาเมจเบาลงนั่นเองถึงแม้ว่าจะแพ้ธาตุหรือชนะธาตุก็ตามนะคะแล้วก็ Armor Attribute Level เนี่ยจะขึ้นอยู่กับตัว Attribute Icon ของมอนสเตอร์ต่างๆนะก็จะมีเลเวลบอกไว้เลยนะคะโอเคทีนี้ของเราเนี่ยตัวการ์ดเมื่อกี้เนี่ยมันจะเป็น Neutral Armor Level เนาะ Neutral ก็คือตัวนี้เลยนะคะตัวนี้ปึ้งลงมาแถวนี้ทั้งแถวนะโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะโดนธาตุต่างๆตีเข้า1เนาะเพราะว่ามันเป็นไร้ธาตุนะคะทีนี้สมมติว่าเป็นธาตุลมถ้าลมตีเราเข้าโดยปกติดาเมจ100ก็เข้า100ปกติเลยนะคะแต่ว่าพอมันบอกว่ามันเพิ่มเลเวลของ attribute เนาะneutral attribute เนี่ยถ้าใส่การ์ดเนี่ยจะได้บวก1ใช่ไหมคะแล้วก็ถ้า deposit card ถ้าฝากสมุดเนี่ยจะได้อีกบวก1กลายเป็นบวก3นะคะเพราะฉะนั้นตัวของ neutral attribute ของเราเนี่ย armor จะเป็นเลเวล3นะไม่ว่าธาตุอะไรก็แล้วแต่นี่ธาตุลมดินน้ำไฟไล่ธาตุกันเองโฮลี่ธาตุดาร์กแล้วก็ธาตุอันเดดแล้วก็ธาตุพิษนะคะตีเราเข้ามาเนี่ยจะเหลือแค่1ลบ 0.25 ลบ 0.125 นะคะจากดาเมจ100นะคะพอเป็นไรธาตุเลเวล3เนี่ยจะตีเข้าแค่ 62.5 เท่านั้นทุกคนดาเมจจะหายไป 37.5% นะคะนี่เยอะไหมแต่ถ้าเกิดว่าเป็นดาเมจธาตุโกดแล้วยิ่งแล้วใหญ่เลยดาเมจธาตุโกดตีไรธาตุโดยปกติแล้วเนี่ยมันโคฟิเชียนแค่ 0.25 เท่านั้นนะคะซึ่งถ้าเกิดว่ามันไปลบเนี่ยมันจะลบแล้วติดลบเขาก็บอกว่าถ้าลบแล้วติดลบเนี่ยโคฟิเชียนจะกลายเป็น0นะพอโคฟิเชียนเป็น0เนี่ยใหม่เดานะว่าดาเมจจะกลายเป็น0เลยค่ะ0ดาเมจคิดว่านะคะเพราะว่าโดยปกติโคฟิเชียนมันจะเอาไปคูณกับค่าดาเมจเนาะ0คูณอะไรก็ได้0เพราะฉะนั้นดาเมจน่าจะเป็น0เลยทันทีนะคะอันนี้งงไหมถ้าเกิดว่าใครงงใหม่สรุปสั้นๆคือทุกท่าตีเข้ามาดาเมจลดลง 37.5% เอาอย่างนี้ละกันสั้นดีกระชับเนาะโอเคไหมคะสำหรับการ์ดใบนี้น่าสนใจไหมทำให้ตัวของเราไม่โดนเปลี่ยนธาตุทำให้ตัวของเราโดนดาเมจเบาลงจากธาตุทุกธาตุเลยนะคะ 37.5% นะเพราะว่าเพิ่มตัวของ non attribute armor level ขึ้นไปนะคะและยังไม่พอถ้าเกิดว่าตีบวก5เนี่ยจะได้ดาเมจทุกชนิดทุกประเภทลดลงอีก 10% ด้วยนะคะอันนี้ที่หมายคิดว่ามันคือ final damage reduce ไม่แน่ใจนะไม่แน่ใจเหมือนกันนะ all type damage down เนี่ยคิดว่าน่าจะเป็น final damage reduce หรือเปล่านะคะเนี่ยทั้งหมดเนี้ยน่าสนใจไหมเป็นการ์ดที่น่าโดนแค่ไหนเพื่อนๆรู้สึกว่ามันโกงไหมก็คอมเมนต์บอกไว้ได้นะคะเพราะฉะนั้นสำหรับใหม่เลยนะใหม่รู้สึกว่าการ์ดทั้ง King Bowling แล้วก็การ์ดต่างโลกของเดือนหน้าเนี่ยเดือนมิถุนายนเนี่ยคือโกงทั้งคู่เลยนะคะเพราะฉะนั้นใครที่ยังมีงบประมาณอยากจะเล่น PVP ตึงๆหมายว่าต้องมีทั้ง2ใบนะคะแล้วจะตีบวกเท่าไหร่ก็ ว่ากันอีกทีหนึ่งโอเคนะคะคุณมีเวลาอีกเกือบเดือนนะคะในการเก็บเงินซื้อการ์ดพวกนี้นะคะแล้วเราก็ไม่รู้ว่าในอนาคตจะมีการ์ดใบที่ดีกว่านี้หรือเปล่านะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีใบที่ดีกว่านี้ส่วนใหญ่ก็คือเป็นใบใหม่แบบใหม่เลยแบบเกมเสกขึ้นมาใหม่อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าเท่าที่ดูตอนนี้ก็อันนี้แหละดูดีสำหรับสายซัพพอร์ตนะคะส่วนการ์ดปลาหมึกก็คือดูดีสำหรับสายดาเมจที่สุดละทุกคนก็ตามหากันอยู่แล้วนะคะโอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ใหม่ Channel นะคะใครยังไม่กด subscribe ก็ฝากกด subscribe ด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย